พี่น้องในนั้นหนึ่งไก่นะครับตำเครื่องมักกับมักไก่ครับพี่น้องหนึ่งไก่แซ่บครับพี่น้องหนึ่งไก่สมุนไพรครับนี่ครับตะไคร้ครับปลูกตะไคร้เทียมครับเดี๋ยวปลูกยังจะลงผสมกันนี่คลุกนะครับนี่คลุกเลยใส่มะเขือครับนี่หอมแล้วมะเขือครับเสร็จเลยไม่ต้องตวงพริกไทยครับพริกไทยดำที่ห่อนกว่าพริกไทยขาวเจ๊ปรุงรสครับเนาะกะดิน้ำไหลครับมันจะคลุกเข้ากันอยู่ในนี้ครับใส่ครับเนาะเรียงมาได้ครับเนาะนี่ผงชูรสใส่น้ำหน่อยนะครับแล้วก็ไปคลุกเข้าไปด้วยตัวสินไก่ครับคลุกเข้าเลยเนาะมักใส่คลุกนี่แหละเกินเนี่ยตัวไก่ครับเนาะตัวไก่ง่ายนะครับตัวง่ายเกินไปเลยมาเอาเดี๋ยวนี้เลยนะสูตรไก่มักคุกมักนี่คุกนี่แหละไก่บ้านครับตัวง่ายเลยมักใส่เลยหอมเดี๋ยวนะครับไปเดี๋ยวเราพี่น้องน้ำห้อนนะครับเอาไก่ลงเลยครับพี่น้องกันเอาเครื่องใส่ก่อนปิดฝาครับรอเวลาครับพี่น้องไปประมาณชั่วโมงนึงสุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้วมาครับมาเรียบแซ่บต้องกันครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเมื่อนี้ก็มาพบพ่อกับบ่าวเจียงอีกแล้วนะครับเนาะกับช่วงบึงการบ้านเฮาเองครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่พาน้องมากินหนึ่งไก่ครับหนึ่งไก่บ้านสมุนไพรครับพี่น้องกับเจียวครับเจียวเปรี้ยวหวานมาครับมาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับมาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับโอ้ไก่เปื่อยเลยครับพี่น้อง
รยากาศช่วงไงช่วงหน้าครับเนาะอากาศป่ายางครับฝนเพิ่งเศร้าตกไปบางอย่างครับเกือบได้บรรยากาศดีๆในพักกันจองครับเนาะครัวครับตัวปลูกเองแซ่บครับพี่น้องหนึ่งไก่เนี่ยยอดเนี่ยขาตัวแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยแดดไล่แล้วเด้อบัดนี้กินไก่กลางแดดไม่เป็นยังบดคิดหยัดผักเปื่อยขนาดไก่เอ้ยผักขนาดแดดยอดกินข้าวกลางแดดแซ่บพี่น้องแซ่บเลยใส่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
นกเสียงไม่ธรรมชาติแซ่บแล้วไม่เอาอกมันเนี่ยอกไก่ครับเห็นแต่ผีบ้าแล้วมันเข้ากลางแดดนะพี่น้องตอนแรกมองอย่างนั้นบ่แดดกันเนาะนั่งไปนั่งมาแดดออกเลยใหญ่ไปแล้วกินสิละแซ่บไปเก่าก็ฝากพี่ข้างน้องนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับกับช่องบึงการบ้านเขาเองครับพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจได้พี่น้องไก่นะกินคอมันครับพี่น้องข้าวไก่
แซ่บเรียบรุดสายาเบาเจ๋งแซ่บเรียบรุดเปื่อยดีขนาดเนี่ยอากาศมันหนาวแล้วยังเข่ากลางแดดปิ้งแดดครับครับกลืนมันพี่น้องโอ้กินกลืนในกระสีมันอ่ะอ่อนลองครับสมุนไพรเต็มท้องเลยอย่าลืมกดติดตามบ่าวเจ๋งครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เริ่มครับเริ่มที่ทุกท่านครับสวัสดีครับ